รุปที่สารวัตรมันขอมาเป็นแฟนการงานคอนเสิร์ตอะมันเรื่องจริงหรือการแสดงวะ จริง โอ้ห้องนี้แม่งต่างกับหอพักกู เฮ้ยอยู่ในกันแล้วนะฉันขอฉาบแกให้พวกแกรักกันไปตลอดชีวิต อย่าได้พรากจากกัน ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเรื่องกบฉันขอฉาบแกให้พวกแกรักกัน และจะรักกันตลอดไป มาเลยพิเศษ เสร็จปุ๊บ มึงลองคิดดูนะ กูงงว่าจะทำไม เป็นอีหยังเนาะบักฮาเนี่ยนะ เสียคน มัน ตาย เป็นอย่างเนาะ มันเรื่องจริงหรือการแสดงวะ โอ้ห้องนี้แม่งต่างกับหอพักกูลิบลับเลยว่ะว่าแต่นี่ห้องใครวะ เฮ้ยติดตูด ชอบความวิ่งแบบวิ่งปูดแล้ววิ่งอย่างเงี้ยเต้นเต้น ดูก่อน ไม่จบกูว่าตัวอย่างต่อไปไม่จบ ขอมาเป็นแฟนการงานคอนเสิร์ตอะมันเรื่องจริงหรือการแสดงวะ เรื่องจริง โอ้ห้องนี้แม่งต่างกับหอพักกูลิบลับเลยว่ะว่าแต่ เฮ้ย กูเล็งไว้ว่าจะให้เป็นห้องเราย้ายมาอยู่กับกูนะ ไม่ได้ มึงเป็นสุภาพบุรุษเป็นสุภาพบุรุษ น้องผู้กองเด็กมึงอะคืนนี้มาปะวะ กูยังไม่ได้คิดบัญชีกับที่มึงทำให้กูคืนเลยนะเว้ยถ้ามึงโกรธกูเนี่ย มึงจะลงโทษกูทั้งคืนตรงนี้เลยก็ได้ โอ้ย เฮ้ย วิ่งลงเตียงด้วยกันคืออะไรก่อน อยากให้ใครมาขั้นกลางคอยอยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีทายก็มีสารวัตรไม่ต้องไปมองใครแค่หันมามองชายได้หรือเปล่า ชอบตรงนี้เพื่อนกูไม่เคยปฏิเสธ ไหนมาคุยกันเรื่องว่าอีเพลงนี้มันเป็นยังไงนะลูกนะ กลับมาคืนฟอร์มของขั้นกูมาก ที่สุด อีเพลงนี้เรียกได้ว่าอย่างนี้ยกให้เป็นอีพีแห่งความเป็นอีพีแห่งความแบบหอมหวานเลยลูกเอ้ย อย่าให้ใครมากก่อน ก็คืออีพีเนี้ยยกให้เป็นอีพีแห่งแบบเขาเรียกว่าอีพีแห่งความหอมหวานอีพีแห่งความละมุนละม่อมละไมมึงเข้าใจปะเที่ยวละไม ไทยแลนด์ ว้าวคุณพึ่งคือจะบอกว่า เป็นอีพีที่น่าจดจำเป็นอีพีของการเขินตัวบิดนอนดูบนเตียงคงกลิ้งอะมึงกลิ้งตกเตียงอะคงต้องมีจุดที่สต็อปเหมือนที่หนังนักลงทำอะสต็อปแล้วบอกว่าแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยแล้วดูต่อกูเชื่อว่าทุกคนเป็น มัน เห็ ต้อน ง ภาพเลยอ่ะ จริง ผ้าจิกหมอน มัน นะ ต้องจิกผ้าจิกหมอนประหนึ่งว่าโดนเสียบมึงเข้าใจปะประหนึ่งว่าอึกอย่างเงี้ยจริง ๆ ใจมันเบิกบานเหมื่อนแบบมีพี่เสื้อมาบินอยู่ในท้อง อบอุ่นอ่ะ ถ้ากูกินข้าวมันแล้วกูมาดูกูอ้วกมันเหมือนความสุขมัน มันล้น เอ อ่ะ อมัน มันไม่ ปริ่ มันไม่สามารถรับได้แล้วอ่ะมันต้องเอาออกอ่ะ ประมาณ2 อีพีที่ผ่านมาขั้นกูน่ะถือว่าเป็นยุคที่ขั้นกูโดนหนัก โดนหนักเล ใน ย 2 อีพีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นประเด็นต่างๆนานาอะไรเงี้ยแต่พอกลับมา อีพีเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยเว้ยเราก็รู้สึกสบายใจมันเบสซิ่งกันดีกว่า เดทตี้กันดีกว่าแม่ขอเลือกก่อน ขอก่อนบ้าง เฮ้ยกลัวใจอ่ะ กูกลัวพี่กลัวมันมีเบสซีนเยอะกูว่าในเนี้ย เออ กูว่ารอบเนี้ย อาจจะไม่ตรงกูว่ามึงไม่ตรงกันแล้ว ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP เนี้ยกูไม่เคยเลือกก่อนเลยไง โอเค อยู่เลือกก่อน กูชอบซีนที่ กลัวตรงอ่ะ มันเป็น2 ซีนต่อกันซีนทำไมอะมึง ลุ้น ไม่ใช่2 ซีนต่อกันก็คือซีนตอนกลางคืนที่ไปบนเวทีมาไปถ่ายให้ สบายใจละ กูสบายใจย่อยพี่กูสบายใจไม่ตรงกัน ทำไมอะมันทำให้เหมือนปลดล็อกทายชัดเจนว่าสารวัตรเป็นคนที่ทำให้ทายแบบโอเพนกับทุกอย่างแล้วทำให้เบาลงทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วพอตอนเช้าเหมือนคนจะล้มอ่ะแล้วพอเห็นสารวัตรแล้วแบบมันก็พิกอัพขึ้นมาอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบฉัน เป็นแรงบันดาลใจ สารวัตรอีสทายกำลังใจ ใช่ก็เลยชอบซีนนี้ กูก่อนไม่กูก่อน ไม่มันต้องเรียงไปอย่างนี้ ไอ้เหี้ยระบบนี้มาอีกแล้ ถ้าว มึงเลือกสิเดียวกูตกมันจริงๆ ไม่มีทาง ถ้างั้นกูขอพูดก่อน ไม่ พูดพร้อมกัน ไม่มี ต้ ทาง นอ่ะ กูคนสุดท้ายตลอดเลย 5 4 3 2 1 ซีนของกูไม่มีทางตรงกับมึงซีนที่เราชอบ EP นี้ก็คือซีนที่เล่นที่จริงขอแต่งงาน อ๋อโอเค ลูกอีดอก ลูกแต่ใกล้กูมาก ล อ่ะ งมาอีดอก แต่ใกล้กูมากอ่ะ โอเคมึงกับกูไม่ตรงกันแล้วพี่ ส่วนที่ชอบที่สุดในนั้นนะคือมันไม่ใช่ซีนนั้นแต่ว่ามันเป็น best moment เราชอบโมเมนต์หลังจากที่ครั้งแรกนะ ที่บอกว่าแต่งงานกับกูนะ แล้วหลังจากนั้นที่แบบที่ยิ้มกันอะช่วงมวลการยิ้มกันตรงนั้นอะการยิ้มตรงนั้นมันแบบอ้าย
ชวนฝันมากมันเขิน กู อ่ะ เข้าใจมึงเป็นกูแย่นิ้วเลยอะ แต่งค่ะ เงี้ย นี่จะถามเลยวันไหนดี บ้าอะไรเนี่ย ต้องไปดูฤกษ์ก่อน เดี๋ยวนัดพระเลย มันไม่ทันเลยเลิกคือพรุ่งนี้ จังหวะที่เขายิ้มเล่นยิ้มจริงยิ้มเขินกันตรงนั้น เรารู้สึกว่าแบบมันจริง มันเรียว ลอะมันเรียวจังเลยอ่ะรอยยิ้มของสารวัตรที่ยิ้มไปแล้วทายก็เขินก็ยิ้มตอบกลับมา แล้วก็มาขยี้อีกรอบนึงว่าเฮ้ยแต่งงานกันเถอะแต่งงานดูนะอะไรเงี้ยคือ แต่งงานเธอะน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน กูว่ากูจะไม่มีช่องว่างอยู่แล้วมันก็ยังเสียบเข้ามาได้ ซึ่งเราก็คิดว่าจริง ๆ แล้วสารวัตรก็น่าจะทีเล่นทีจริง ก็น่าจะแบบ แซว มีความจริงอยู่ในนั้น เหมือนตอนนี้เหมือนตอนที่ท่องบทอะ เออ จะบอกว่าฉันชอบซีนในห้องแต่งหน้ามาก มันแสดงถึงความหึงหวง แสดงถึงความเป็นเจ้าของ แล้วมันน่ารักตรงที่เขาขยี้ตรงที่ไทยบอกว่าสัญญาก่อน มึงฟังนะ เพื่อนผู้ชายเขาไม่เกี่ยวก้อยกัน อาจจะมีแต่เรายังไม่เคยเห็น จริงๆนะ คือแต่ถ้าแบบมันมีความพิเศษของสถานะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ มันจะมีความแบบเกี่ยวก้อยเพราะการเกี่ยวก้อยมันคือการแบบรับปาก100%ไว้ใจแล้วว่าจะทำมึงจะแต่งให้คนอื่นชอบมันคือความฝันของเราเลยที่จะมีคนมายืนเฝ้ารอเราแต่งงานแล้วก็รีเควสในสิ่งที่เขาชอบแล้วเขาจะชอบเราที่ทั้งที่เราหน้าเปื่อยอย่างนั้น เฮ้ยเข้าใจปะพอมึงแต่งแล้วมึงแม่งโคตรของความน่ารักเลยเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องแต่งเดี๋ยวคนอื่นจะมาเห็นความน่ารักให้กูเห็นคนเดียวก็พอเพราะต่อให้มึงไม่แต่งกูก็เห็นความน่ารักของมึงแล้วกูรักมึงจะตายอยู่แล้วมึงไม่ต้องแต่งหรอกแค่นี้กูก็รักมึงจะตายอยู่แล้วเว้ยโอ๊ยกูอยากไปนั่งแทนที่ทายแล้วถ้ามีสารวัตรทางเดียวพี่วางของทั้งหมดพวกหนูไม่ชอบให้แต่งกูจะบอกช่างอย่างนี้เลย วีนเลยอ่ะ วีนเลยกูวีนเลยเจ๊อย่าวีนตามึงเข้าใจปะเจ๊วีนเลยอ่ะเจ๊วีนเลยพี่ไม่ต้องแต่งแล้ววางพวกหนูไม่ชอบยืนแซนด์วิชให้กูจะบอกโอ้ยแซนด์วิชผัวซื้อมาให้เด้อผัวซื้อมาให้เกี่ยวก้อยผัวให้สัญญาแล้วนะชอบไปลงเล่นของกูจริงๆด้วย เข้าใจแล้วทำไมมึงไม่มีผัว ล่าสุด 3:30กลับบ้านไม่ได้ วินลงไอจี โอเค แล้วมันเป็นภาพที่วินยืนคำแล้วมองนี้ แล้ววินก็ตั้งแคปชั่นว่ามองหาแล้วก็เป็นรูปสัญลักษณ์ของตำรวจแล้วก็มีทีมงานมาคอมเมนต์ว่าสารวัตรมองหาสารวัตรเลยแล้ววินก็ไปตอบคอมเมนต์ว่าอะไรรู้ป่ะรู้ทันอีก เอ้ย เดี๋ยวเรา มึงเขาเรียวอะ บาดหน้ากูร้อยรอบแล้ว ทุกคนฟังมาริฟิเซนต์แถลงการณ์ทุกคนต้องเชื่อในสิ่งที่มาริฟิเซนต์ แม่มาลี พูดคู่เนี้ยถ้าเขายังอยู่อย่างนี้กันไปเรื่อยๆอะสักวันหนึ่งเขาจะ ปัง รู้สึกจริง โอ้ย โอ้ย มึงเป็นหมอดูสำนักไหนเนี่ย ๆ ฉันขอเถอะ ใกล้ๆเต้นเลยคือฉันชอบตอนที่ทำแผล อย่างที่เคยบอกมาพี่ชอบอะไรที่แบบเป็นการใส่ใจเล็กๆน้อยๆซึ่งแบบเตรียมไว้ให้หมดเลยอ่ะคือแบบมึงจะเอาอะไรอ่ะในห้องอ่ะมึงค้างไม่ได้หรอกูมีเสื้อผ้าเฮ้ยมึงเจ็บกูมีพลาสเตอร์ไม่เคยทำให้ใครมาก่อนอ่ะ เข้าใจ แล้วแบบไบร์ทแสดงละเอียดตรงที่แบบว่ามันดูคนไม่เป็นจริง ไม่เคยทำให้ใครจริงมึงแบบ แต่ พลาสเตอร์ยังแบบ ยังลุยๆอ่ะ แล้วตัวเองก็เจ็บอยู่ ตอนโพสต์อัพเห็นมือสั่นด้วย ใช่ คือไม่เคยทำให้ใคร แต่ฉันจำเป็นต้องทำให้เธอเพราะฉันอยากปกป้องเธอ ใช่แล้วก็มีความแบบขอโทษนะมึงเนี่ยขอโทษตลอดไม่ว่าจะทำอะไรมึงเจ็บหน่อยนะมึงขอโทษนะมึง มึงจริงๆ มึงรู้ไหมว่าอันนี้คือการใส่ใจรายละเอียดของผู้ชาย บทเรื่องนี้หรือว่าตัวคาแรคเตอร์ของสารวัตรเนี่ยผู้หญิงที่ไม่ใช่สาววายมาดูก็ชอบ ชอบ ผู้ชายคนนี้จัง ใช่ เลย บังคับให้ผู้ชายคนหนึ่งดู ใบชื่อว่าดีนอีดีนเขิน ต่อให้เป็นผู้ชายแท้ถ้ามีคนมาทำนี้ก็เขินนะ เข้าใจปะ คนแบบมาโดนใส่ใจเยอะๆสเปเชียลเมนชั่นของพี่นิวอะ ผู้กองที่ โอ้ดี ที่ไปแก้แค้น ให้กับพี่แล้วแบบเจนรู้สึกว่าแฟน โหดจริง พลังจริง จากที่ดูการแสดงน้องมาทั้งหมดรู้สึกว่าซีนเนี้ยน้องส่งให้เราถึง แฟรงค์ ดูโกรธจริง ดู ใช่ เลือดขึ้นหน้า แล้วความยาก คือใช่อ่ะคือผู้กอง คนนั้นคือคนที่ เราชอบ แอบชอบ ใช่ แล้วเราต้องแบบข้ามยังไงวะมึงเป็นการสู้กับตัวเองมากเลยนะเว้ย ยิ่งคนที่ชอบเวลาแบบรู้สึกมันยิ่งรู้สึกเยอะ ใช่ แบบมึงไม่ชอบกูมึงยังจะทำนี้กับพี่กูเองอะไรเงี้ย ใช่ อิน เคยเจอมา เฮ้ย กูเชื่อนะ based on true story ชีวิตโดนกระทำเย ก็ อะ เลยรู้สึกว่าอันนี้ชอบ สเปเชียลเมนชั่นของพี่เจนพูด สเปเชียลเมนชั่นของเราคือแขนเป็นฟอร์ขอเป็นแฟนฉากสุดท้ายเรารู้สึกว่าเราชอบประโยคที่สารวัตรพูดมากคือกูขี้เกียจจีบมึงแล้วอะเป็นแฟนกู
กูจีบมึงมาตลอดอ่ะทายถึงเวลาแล้วแหละเป็นแฟนกับกูเหอะสักทีเหอะอะไรเงี้ยมันมีช็อตหนึ่งที่กล้องหันไปจับหน้าทายไม่ได้ปฏิเสธเลยแม้แต่น้อยแต่ถ้าทายตอบปฏิเสธหรือทายตอบอะไรอ่ะหนึ่งเลยเป็นเพราะสภาพสังคมตรงนั้นสองเลยเป็นเพราะว่าความไม่พร้อมในใจ แต่จริง ๆ แล้วอะถ้าถามใจลึกๆของทายเลยอะทายพร้อม ใช่แล้วการถามประโยคแบบเนี้ยมันคือสารวัตรอะนึกออกปะ วันนี้นี่จะเป็นครั้งแรกที่มีสเปเชียลเมนชั่น3 อันเลยนะถ้าพีคมีก็เป็น4 อันของฉันก็คืออย่าพวกเธอพูดนะฉันพูดจั่วขึ้นมา ตัวแทนเพื่อนทาย1 คน ฉันก็ชอบ ตัวแทนเพื่อนทาย1 คนคือ ชอบ แบบ ทุกฉากที่มาเลยอะ ฟ้อง EP ยืนหนึ่ นี้ ง เป็น EP ที่เราอยากได้ฟ้องเป็นผัว ฟ้องดีมาก จริงๆ แล้วมาในโทนเสียงที่ใช่ ใช่มาใน พี่อ้อยพี่ชอต มาในเวลามาในโทนเสียงมาในจังหวะที่มันโอเค เราอยากร่วมงานกับน้องมา ตร ก งนี้นี่ใช้สื่อกูอีกแล้วในการ ไม่ใช่ ในการดิว อัน งา เนี้ย น อันเนี้ยมีการเคยคุยกับผู้ใหญ่ โอเค ขอสักเรื่องขอเขาตั้งมาผ่านมือเรา เออ หน่อยอะไรเงี้ยแต่เหมือนน้องก็ติดงานไง ไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่เราแค่รู้สึกว่ามันมีซีนหนึ่งที่เราจำได้รู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่านี้ได้อีกคือซีนที่สารวัตรไปชุมนุมดนตรีแล้วที่บอกว่าพี่ดีบอกว่าสารวัตรขึ้นไม่ได้ และทุกคนพร้อมที่จะทำให้สารวัตรแทนบลาซีนเนี้ยมันเป็นการผลักอารมณ์ให้ถึงแบบส่งอารมณ์เพื่อคนรับรู้สึกว่าฉันปริ่มอะเพียงแต่ว่ามันทำออกมาแล้วมันไม่ปริ่ม มันไม่ใหญ่พอ มันไม่เท่าที่ควร ไม่ขยี้ไม่ขยี้คือถ้าเป็นซีรีส์เกาหลีหรือญี่ปุ่นน่ะคน เขาจะแบบ น้ำตาไหล เขาจะต้องซึ้งแบบ ซึ่งเราเสียดายบท เพราะว่าบทตรงเนี้ยบทดีมากเพียงแต่ว่าแวดล้อมมันเบาเฉยๆพอมันเบาไปปุ๊บมันก็แบบขาดนึงแต่ว่าไม่ใช่ว่าที่นำเสนอไม่ดี มันก็ดีอยู่ใน ถ้าสม มาม ตร ติ ฐาน ว่า ของงาน ถ้าสมมติว่า EP หน้าก็หวังว่าจะไปอยู่ห้องด้วยกันจริง ๆ จังๆหัวใหม่ อุ้ยเอาไงดีอ่ะ EP หน้าคอนเซ็ปต์อะไรดีอะแต่ EP หน้าขอเป็นแฟนแล้ว เครียดกว่า react EP หน้าต้องมงลงละในเมื่อขอเป็นแฟนแล้วแสดงว่ามงลงแล้ว EP หน้ากูรู้เลย แน่นอน พี่นิว EP หน้านะวิกนะ ไม่วิก จะต้องใส่มง มึงไม่มีวิกก็ใส่มงได้ พี่นี่ EP หน้าทุกคนเตรียมมงกุฎมาด้วยนะจ๊ะ ใครที่จะดูหนังหน้าโรงเตรียมมงกุฎมาด้วย EP หน้านั่นก็คือทั้งหมดของ EP 9 สำหรับเรื่องขั้นกูหรือว่า Together เพราะเราคู่กันทุกคนสามารถดูสดพร้อมกันได้ทุกวันศุกร์เวลา 3:30 ทางช่อง GMM 25 และดูย้อนหลังได้ตอน 4:30 ทางไลน์ทีวีทุกคนอย่าลืมติดตามรีแอคชั่นจากหนังหน้าโรงนะคะฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยค่ะในทุกช่องทางค่ะ Facebook Twitter IG และช่อง YouTube และฉันขอฉาบแกให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอฉาบแกให้แกเข้ามาดูฉันแล้วต้องกดกระดิ่งวันนี้ย้ายไปก่อนนะคะหลวงนะย้ายแล้วย้ายต้องพักผ่อนนอนได้ไม่เกิน4 ทุ่มเพราะว่ารัฐบาลเขาสั่งมาใจสั่งมานี่ไม่ใช่เศษโลโซแล้วนะ คือแบบ